โอเคพร้อมชอบหอยอะไรก็เลือกได้เลยพี่มีแต่หอยดีๆที่คัดมาจากแหล่งหอยเล็กหอยน้อยก็ไม่เคยมีเท่าไหร่มีแต่หอยใหญ่ๆที่ราคาไม่แพงหอยแครงแมลงผู้นอนอยู่ในกระมังรวมกับหอยสังหอยลายก็มีหอยทรายหอยลอยก็นอนกอดกันกลมอยู่ข้างๆหอยขมหอยนางรมนั่นไงหอยโข่งหอยหวานน่ะเคยทานกันไปแล้วก็ลองสักทีเถอะนะรับรองจะติดใจอาจารย์ธนิศรีกลิ่นดีนะครับท่านให้เกียรติมานั่งเป็นประธานเปิดปากเล่นกีตาร์เล่นกีตาร์ให้เพลงนี้ใช่ไหมหอยของนุ้ยเพลงหอยนี่เพลงหอยของนุ้ยหอยหอยหอยจ้าแท็กนะอีกแท็กนึงหอยเชลเชอรี่หอยสลับหอยกาบอย่าประกาศให้ทราบว่าเนื้อมันถึงใจหอยพัดหอยปิดหอยเสียบหอยคางมันอยู่ข้างๆหอยกระพงนั่นไงเชิญเลือกตามสบายก็หยิบไปเลยท่านแต่อย่าเลือกหอยคันมันจะมีปัญหาโดนนิดโดนหน่อยมันก็ไม่ได้เลยนั่นก็เดี๋ยวจะเกิดตุ่มคันทั่วทั้งกายาขอเตือนสักนิดคนที่คิดจะกินหอยถ้าจะกินให้อร่อยจะกินหอยมีปัญหาหอยมีปัญหาขอบคุณคุณเท่งน้อยเอ็นจอยโชว์ด้วยนะครับขอบคุณพี่กี่ด้วยนะครับโอเคครับนี่คือเบื้องหลังนะฮะซิงเกิลใหม่ของพี่นุ้ยเชิญยิ้มนะครับครับทำสนุกสนานกันครับผมวันนี้เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะฮะการอ่านเพลงในวันนี้ใช่ครับเจออาจารย์ระดับตำนานอีกหนึ่งวันนะเฮ้ยไม่ใช่ตำนานตำนานก็ตายแล้วเว้ยยังอยู่อมตะเขาเรียกอมตะโอ้วันนี้มาเบื้องหลังพี่นุ้ยครับอาจารย์มาเลยนะฮะใช่ดีใจมากเลยให้เลยครับไว้เนี่ยครับผมสนุกมากเพลงหอยชอบหอยอะไรก็เลือกได้เลยพี่มีแต่หอยดีๆที่คัดมาจากแหล่งหอยเล็กหอยน้อยก็ไม่เคยมีเท่าไหร่มีแต่หอยใหญ่ๆที่ราคาไม่แพงหอยแครงแมลงผู้นอนอยู่ในกระมังรวมกับหอยสังหอยลายก็มีหอยทรายหอยลอยก็นอนกอดกันกลมอยู่ข้างๆหอยขมหอยนางรมนั่นไงหอยโข่งหอยหวานน่ะเคยทานกันไปแล้วก็ลองสักทีเถอะนะรับรองจะติดใจ